อืมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะไปอยู่กับรายการทับก้ารอทีวีนะไม่ใช่ทับก้ารอทีวีสิSTVนะวันนี้เราจะมาเล่นโปเกมอนวายนะเนื่องจากความเดินตอนที่แล้วนะครับเราได้เข้ามาในถ้ำแล้วเราแพ้นะผมได้ทำการเล่นไปนิดนึงเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อกันเลยนะ อู้ตอนนี้ก็เก่งเหมือนกันนะเปลี่ยนตัวนะออกมาเคโรมัสอะไรวะเกโกกาชิระนะเกโกกาชิระเคท่าขึ้นวาลีเกโกชิระมึงตื่นสิตื่นเกโกกาชิระถ้าเสียงเบาเกินไปก็ต้องขอไปกันด้วยนะเกโกกาชิระมึงตื่นเร็วมึงก็จะตายแล้วนั่นแหละแทนท่านี้แล้วกันนะครับเอาละเซนเหรอมึงเซนเหรอขึ้นวาลีชนะแล้วครับตอนนี้เราจะตายกันหมดแล้วนะครับตอนนี้เราจับแล้วครับถ้าเสียงเบาเกินไปก็ต้องขอไปกันด้วยนะครับโอ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าตัวอะไรมาแย้มกับกูเหรอนักไอแว่นนะเอานักวิทยาศาสตร์บาคังนะเอาตายเลยลองตัวใหม่กันบ้างนะลองตัวใหม่ชื่ออะไรไม่รู้นะท่านี้แล้วกันนะอันนี้เป็นท่าแบบนี้นะเราจะลองทุกท่าของมันนะเอาจะลือแล้วไงนั่นแหละสุดยอดกว่าฉาก7 สีแล้วไปเปลี่ยนนะมึงไม่สู้กูเหรออุ้ยท่าโจมตีแล้วลดดิเฟนนะแต่โจมตีได้แค่นิดเดียวเองโดนกัดตายเลยขึ้นวาลีจะตายแล้วไม่มีเวลาเล่นกับมึงหรอก ทางตันนะปล่อยให้เราตายไปเลยนะอ้าวเสียกมันตายเฉยหาทางไม่ได้สิหาทางไม่ได้เลยถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับถ้าเสียงเบาเกินไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะโปเกมอนของกูก็จะตายหมดละจะเลือนแล้วทีนี้น่าจะซื้อที่คืนชีพไว้ด้วยนะเพื่อเอาไว้คืนชีพแต่เมืองนี้มันไม่มีซื้อเลยครับจะทำยังไงซื้อโพชั่นเรามีไหมเรามีโพชั่นปะนั่นเรามีโพชั่นอยู่13 อันนะครับก็เติมแม่งเลยเราใช้เกโคไกชิระได้อยู่นะครับเนี่ยรูนี้ถ้าเราไปรูทางนั้นก็กลับนะครับโอ้ฟูชิดานี่นะฟูชิดานี่ขึ้นวาลีถ้าหลับตื่นสิเกโคไกชิระมึงตื่นเร็วมึงแพ้ทางมันมึงยังหลับอยู่ต่อเนาะ
ได้กลับไปเลยนะครับเพราะไม่เอโกกาจิระนะครับเดี๋ยวตัดคลิปไปตอนที่เราไปอยู่ตรงเดิมนะครับวิวัฒนาการร่างนะครับยายาคุมะเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับยายาคุมะวิวัฒนาการร่างนะครับไม่ตั้งชื่อนะครับไม่ตั้งชื่อนู่นอ๋อเพิ่มไม่เอาได้เอ็นเบอร์นะไฟอ่ะจะตัดคลิปไปตอนนั้นเลยนะครับมาอยู่ที่เดิมกันแล้วนะครับมาสู้กับฉากนี้กูจะแก้แค้นมึงซะแก้แค้นดูเลือดกูแล้วจิกแม่งเลยนั่นแหละไม่เปลี่ยนตัวนะปลาไหลนะตายเลยเอาตัวนี้มาสู้นะว่าจะสู้ไหวไหมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแคมคำเดียวนะไม่ไหวจะตายไหมเนี่ยคืนวาลีไว้อยู่นะคืนวาลีไว้อยู่เอโกทีละไว้นะตายนะอะไรวะมันคือท่าอะไรวะไม่เรียนดีกว่าสู้กับด็อกเตอร์นะเพื่อเอาฟอสซิลนะบ้านบีมบ้านบีมตอนนี้คืนวาลีไปเลยแบบรัวๆนะคืนวาลีด็อกเตอร์บอกให้เรียกฟอสซิลอะไรก็ได้1 2 1 2ฟอสซิลนี้แล้วกันนะเก็บของก่อนออกจากถ้ำแล้วนะโอ้จะออกได้นะจะยาวไกลเลยทีเดียวเชียวนะครับฟูชิดานี่ไม่ให้จับด้วยนะเพื่อให้ใครครับไม่ตายด้วยเฮ้ยได้มาตัวบอลมาเป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไงใช้มาสเตอร์บอลอีดอกมาสเตอร์บอลเอาไว้จับทีหรือเปล่าแน่นอนนะมันต้องแน่นอนนะครับฮิวกันลอยฮิวกันก่อนเลยนะเอาละสำหรับพาร์ทนี้นะก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เนอะสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ STV ด้วยครับบ๊ายบาย